Flintlock 2019 การฝึกจัดขึ้นในอาธาประเทศมอริเตเนีย22 กุมภาพันธ์ 2019 Flintlock คือการฝึกกองกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษชั้นนำของหน่วยบัญชาการทหารสหรัฐภาคพื้นแอฟริกาทหารมอริเตเนียทำการยิงปืนกล HK MG4 Light Machine Gun ที่นำมาติดตั้งให้กับยานยนต์เคลื่อนที่กระสุนขนาด 5.65 คูณ 45 มิลลิเมตรเนโตน้ำหนัก 8.5 กิโลกรัมอัตราการยิง 830 ถึง 950 นัดต่อนาทีความยาวลำกล้อง 18.9 นิ้วการทำงานขับดันด้วยแก๊สขัดกลอนด้วยลูกเลื่อนหมุนตัวระยะการยิงหวังผลอยู่ที่ 1,000 เมตรในขณะที่ทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสเปนตะโกนบอกเป้าหมาย Flintlock เป็นการฝึกซ้อมข้ามชาติที่ประกอบด้วย 32 ชาติในแอฟริกาและตะวันตกณสถานที่ต่างๆในบูกินาฟาโซและมอริเตเนียที่มีเจตนารมณ์เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของประเทศหุ้นส่วนหลักในการต่อต้านองค์กรหัวรุนแรงสุดโต่งปกป้องเขตแดนของตนและให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนของพวกเขาทหารมอริเตเนียรอให้ถึงตาของเขาเพื่อทำการยิงปืนกลหนักดัชกากระสุนขนาด 12.7 คูณ 108 มิลลิเมตรป้อนกระสุนสายกระสุน 50 นัดอัตราการยิง 600 นัดต่อนาทีระยะยิงหวังผลที่ 2,000 เมตรทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสเปน Spanish Special Operations Soldiers ทำการฝึกซ้อมการยิงให้กับทหารจากกองทัพเคปเวิร์ด Cabo Verdean Soldier ทหารจากกรมรบพิเศษที่ 3 ส่งทางอากาศกองทัพบกสหรัฐทำการยิงเคียงข้างกับ Cabo Verdean Soldier วากาดูกูบูกินาฟาโซการฝึก Flintlock 2019 เริ่มต้นอย่างเป็นทางการในระหว่างพิธีเปิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2019 ที่เมืองวากาดูกูประเทศบูกินาฟาโซกำลังหน่วยทางทหารประมาณ 2,000 นายจากประเทศพันธมิตรในแอฟริกาและชาติตะวันตกมากกว่า 30 ประเทศเข้าร่วมงานการฝึกภายใต้รหัส Flintlock ณสถานที่หลายแห่งในบูกินาฟาโซโดยมีสถานีปลายทางหลักในสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนีย Flintlock เป็นการฝึกประจำปีที่นำโดยชาติในแอฟริกันโดยบูรณาการหลายหน่วยงานทั้งการทหารและหน่วยการบังคับใช้กฎหมายที่สร้างขีดความสามารถของประเทศในแอฟริกาและชาติตะวันตกที่เข้าร่วมเพื่อสนับสนุนความร่วมมือระดับภูมิภาคความมั่นคงและมาตรฐานการทำงานร่วมกันการก่อการร้ายเป็นภัยคุกคามระดับโลกสำหรับเราทุกคนและเราจะเอาชนะมันได้ก็ต่อเมื่อเราต่อสู้กับมันร่วมกัน Ambassador แอนดรูว์ยังเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำบูกินาฟาโซกล่าว Flintlock เป็นโอกาสอันดีที่จะเรียนรู้วิธีการต่อสู้เคียงข้างกัน Flintlock 2019 ต่อยอดความสำเร็จของปี 2018 โดยเน้นการให้คำปรึกษาและช่วยเหลือในระดับปฏิบัติการส่วนหนึ่งของความพยายามดังกล่าวได้มีการจัดตั้งกองบังคับการร่วมข้ามชาติขึ้นที่แคมป์ซาเกรประเทศบูกินาฟาโซ Joy Multinational Headquarters มีเจตนารมณ์เพื่อบังคับบัญชาและควบคุมหน่วยทางยุทธวิธีที่ปฏิบัติได้จริงณสถานที่ที่มีความแตกต่างกันทั้ง 4 แห่งในบูกินาฟาโซและมอริเตเนียสิ่งนี้จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมพัฒนากลยุทธ์และการรณรงค์หรือการทัพที่สอดคล้องกันเพื่อให้มั่นใจว่าหน่วยทางยุทธวิธีกำลังสร้างขึ้นจากความพยายามของกันและกันแทนที่จะดำเนินปฏิบัติการที่ไม่ประสานกัน Major General พลตรีมาร์คฮิกส์ผู้บังคับการหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษแอฟริกาของสหรัฐกล่าวความเป็นเอกภาพในความอุตสาหะเป็นหลักการพื้นฐานสำหรับปฏิบัติการทางทหารที่ประสบความสำเร็จ
และไม่มีที่ไหนที่จะชัดเจนไปกว่าที่นี่ในแอฟริกาที่ซึ่งเรากำลังต่อสู้กับศัตรูที่โหดเหี้ยมที่ไม่เคารพพรมแดนและไม่ยอมรับรัฐบาลที่มีอำนาจอธิปไตยฮิกส์กล่าวเราทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะศัตรูตัวฉกาจและฉันมั่นใจว่า Flintlock จะช่วยให้เราทำแบบนั้นได้ Flintlock 2019 เป็นการรวมตัวกันของ G5 du Sahel ซึ่งเป็นกองกำลังเฉพาะกิจข้ามชาติและกองกำลังของประเทศต่างๆที่มีส่วนร่วมสนับสนุนเพื่อดำเนินปฏิบัติการทางยุทธวิธีตามสถานการณ์กองกำลังกลุ่ม5ชาติในซาเฮลการสนธิกำลังของกองทัพ5ชาติได้แก่บูกินาฟาโซชาดมาลีมอริเตเนียและไนเจอร์ผนวกกับกองทัพจากชาติตะวันตกอย่างฝรั่งเศสสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ภูมิภาคซาเฮลอันเป็นเขตรอยต่อบริเวณกึ่งทะเลทรายคือทะเลทรายซาฮาราเขตแบ่งกึ่งกลางระหว่างทวีปแอฟริกาเหนือถึงใต้ซึ่งอิทธิพลอำนาจของกลุ่มก่อการร้ายติดอาวุธที่เพิ่มขึ้นในมาลีไนเจอร์และบูกินาฟาโซเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับรัฐของเราและเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องของเราจากการคุกคามของการก่อการร้ายเชริฟซีรัฐมนตรีกลาโหมและกิจการทหารผ่านศึกบูกินาฟาโซกล่าวความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศผ่านการฝึกซ้อมรบเช่น Flintlock เป็นหนึ่งในการเชื่อมโยงที่สำคัญในการสร้างกลยุทธ์ต่อต้านการก่อการร้ายที่มีประสิทธิผลสำหรับภูมิภาคทรานส์ซาฮาราการเดินทางข้ามทะเลทรายซาฮาราระหว่างแอฟริกาตะวันตกกลางตะวันออกและแอฟริกาเหนือที่เข้มแข็งและมั่นคงเขากล่าวการนำองค์กรข้ามชาติมารวมกันเช่น G5 Sahel มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาความมั่นคงในภูมิภาค G5 Sahel เป็นหนึ่งในสถาบันข้ามชาติที่สำคัญที่ช่วยให้เราสามารถต่อสู้กับการเติบโตของการก่อการร้ายที่เราเห็นอยู่ Rear Admiral พลเรือตรีไฮดีเบิร์กผู้อำนวยการข่าวกรองหน่วยบัญชาการแอฟริกาของสหรัฐกล่าวองค์กรหัวรุนแรงสุดโต่งที่กระจายตัวข้ามพรมแดนซึ่งทำให้การประสานงานระดับหลายฝ่ายระหว่างพันธมิตรหลักของเรานั้นมีความสำคัญการฝึก Flintlock เริ่มขึ้นเมื่อ 51 ปีที่แล้วโดยเป็นโอกาสสำหรับอเมริกาในการฝึกอบรมพันธมิตรยุโรปในช่วงสงครามเย็นและย้ายไปแอฟริกาในช่วงปลายทศวรรษ 1980 ในปี 2005 Flintlock กลายเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันจนถึงปัจจุบันปฏิบัติการพิเศษที่เน้นถึงความสำคัญต่อกองกำลังร่วมเฉพาะกิจข้ามชาติซาเฮลซึ่งมีเจตนารมณ์เพื่อให้พันธมิตรในแอฟริกาของเราสามารถต่อสู้กับศัตรูที่เรามีร่วมกันฮิกส์กล่าวนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Flintlock ที่ประเทศในแอฟริกาจะได้ฝึกกองกำลังของชาติต่างๆในแอฟริการะหว่างการฝึกครั้งนี้ความสำคัญของการพัฒนาที่ไม่อาจกล่าวเกินจริงได้เขากล่าวเราเห็นพันธมิตรในแอฟริกาของเราเป็นเจ้าของปัญหาในภูมิภาคของพวกเขาและกำลังพัฒนาไปสู่ผู้ถ่ายทอดนวัตกรรมด้านความมั่นคงอย่างแท้จริง Flintlock เป็นมากกว่าการฝึกซ้อมรบที่ประกอบด้วยการฝึกอบรมการบังคับใช้กฎหมายกับตำรวจบูกินาฟาโซและการเปลี่ยนจากหน่วยติดอาวุธไปสู่เจ้าหน้าที่ระบบยุติธรรมพลเรือนเพื่อดำเนินคดีทีมงานกิจการพลเรือนกำลังทำงานร่วมกับองค์กรพัฒนาเอกชนและผู้นำชุมชนเพื่อให้การฝึกอบรมทางการแพทย์และการดูแลแก่ประชาชนในท้องถิ่นสถานทูตสหรัฐกำลังจัดกิจกรรมที่ออกแบบมาเพื่อสื่อสารถึงความสำคัญของสตรีและภาคประชาสังคมในโครงการขจัดการใช้ความรุนแรงความมุ่งมั่นของเราจะคงอยู่และมองออกไปไกลเกินกว่า Flintlock ฮิกส์กล่าวบทเรียนที่เราเรียนรู้ระหว่างการฝึกจะทำให้เราเข้าใกล้การรักษาอนาคตอันสงบสุขของประเทศชาติของคุณและลูกๆของคุณมากขึ้น U.S. Africa Command Video by Private
Justice Theory เรียบเรียงและแปลโดย วนาลี ฮันเตอร์